นี่ก็ช่องอีสานพาเลาะนะจ๊ะเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแห้งนะจ๊ะวันนี้ก็เลยพามาจับปลาเบิ่งเลยพี่น้องจับแนวไหนน้ำไหลลงมาก็จะมีปลาพามาจับปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยจ้ะมันก็จะปลาหลายมันอันนี้ก็เกิดมากับบ่เคยพอจะเกิดเลยจ้ะครั้งแรกในชีวิตเยี่ยมกระเสื่อมจ้ะหาลัดปลาจอบปลาเนาะว่าวเทียนเพิ่นก็พามายามปลานาโคต่อเนาะจ้ะเพิ่นหาวฝนตกเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าน้ำมีปลาเพิ่นก็เลยพามาจังใดกะฝากกดติดตามนะคะเดี๋ยวสิย่างไปเปิ่งว่าวเทียนเพิ่นหวานแหก่อนเด้อจ้ะบ๊ายบาย